เนี่ยมาตามไล่แบบนี้เนี่ยถ้ามันไปได้แต่ไล่เนี่ยที่ห้าข้องเท่งเดี๋ยวโปรตีนบ้างไปทางหนาวแต่แบบกูเมื่อวานนี้ก็บอกกูโอ้ยคนแบบนั้นบ้านกูเย็นโอ้ยร้อยเลยแล้วพวกเนี้ยเราเขาอีกคนไม่อยู่มาประจำอันยูนี่เพียงแล้วบ้านนะบ้านอะไรเนี่ยยายคนตามพวกนี้นะเดี๋ยวมาก็ไม่ได้เอามาดูไข่เจ้าค่ะก็คือใหญ่คนเดียวเยอะแล้วแย่เลยมากระเช้าเขาหาอย่างเงี้ย